ทีนี้มาดูการทำงานของตัวสูบลักษณะสูบคือมือจับที่ปั๊มนี่คือมือจับที่ปั๊มลงเพื่อดันลมเข้ามากระบอกลมและออกทางสายเพื่ออัดลมเข้าในลมยางการทำงานของกระบอกสูบหรือกระบอกลมของที่สูบลมกระบอกลมนี้เวลาเราอัดลมเข้ามาลมจะวิ่งเข้าในกระบอกสูบนี้แล้ววิ่งออกทางนี้เข้ายางล้อรถกระบอกลมเนี่ยทำหน้าที่ให้อากาศเข้าแต่ไม่ให้อากาศออกคือทิศทางการไหลทางเดียวเหมือนตัวเช็ควาล์วเช็คปั๊มคือลมจะเข้าทางเดียวก็คือเข้าออกไม่ได้ซึ่งพอเข้าแล้วออกไม่ได้ในกระบอกสูบหรือกระบอกลมเนี่ยก็จะมีลมพอเราสูบไปมากๆมันก็จะวิ่งออกมาทางนี้เข้ายางล้อรถไม่เหมือนกระบอกสูบสมัยก่อนหรือที่สูบยางล้อจักรยานสมัยก่อนคืออัดปุ๊บจะวิ่งมาทางสายยางเข้ายางล้อรถแล้วก็สามารถวิ่งย้อนกลับออกมาทางตัวก้านสูบโอเคหลักการน่าจะเป็นแบบนี้นะครับยางแบนแต่ไม่ได้ใช้เป็นเดือนทีนี้ต้องสูบโดยใช้สูบจักรยานงานเข้าเนี่ยหัวจุกสูบเลี้ยงซะการแก้ปัญหาก็คือต้องถอดจุกนี้ออกตัดในส่วนนี้ทิ้งแล้วมาเสียบในจุดนี้ใหม่โอเคทีนี้เราจะมาดูจุกว่าจะแก้ไขยังไงได้จุกหมุนได้ฉะนั้นเราต้องหมุนออกหมุนออกลักษณะจุกลมจะมีเป็นข้อสำหรับเสียบกับสายลมเรามาเสียบดูว่าใช้ได้ไหมน่าจะได้ฉะนั้นตัดตรงนี้ทิ้งทำการตัดเสียบดูเสียบได้ไหมมันไม่เรียบต้องตัดให้เรียบ
เสียบใหม่เข้าไปทีนี้เราก็ต้องใช้แคมยึดกันรูดในที่นี้เราไม่มีแคมเราก็จะใช้ลวดมัดแทนเราจะใช้ลวดมาคล้องรัดน่าจะประมาณนี้แล้วก็ตัดประมาณนี้ก็ประมาณสัก2 รอบถึง3 รอบให้ดีทำ2 ทบก็ได้ประมาณ2 รอบมาพัน1 รอบน่าจะได้แล้วก็ใช้ครีมบิดเกลียวแล้วก็พับตัวเกลียวกันทิ่มมือโอเคทีนี้เรามาลองดูอันนี้ปิดมันจะเข้าจะใช้ได้ไหมเสียบเข้าไปก่อนแล้วก็ล็อกจะทำการสูบดูสิว่าได้ไหมเข้าไหมเนี่ยวิสุใช้ได้จุ๊บทีนี้ที่ล้อหน้าโดยเสียบเข้าไปเลยล็อกแน่นใช้ได้
ปิดฝาจุกลมยางเป็นอันเสร็จ